เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ตื่นเร็วนะว้าวเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ตื่นเร็วไปกินเสียขนมจีนก่อนเข้าโรงเรียนอ่ะไม่เบื่อไม่ถึงพรุ่งนี้ก็ออกลงทั้งวันนะก็ยังไม่เบื่อพี่เก๋เอาไว้โดนบ้านพี่เก๋เต็มนี่ปั่นพี่เก๋ใช่มันตกตะกอนโดนไหมอ่ะก็ทำมาจากกระดาษเหมือนกระดาษไปอยู่ในห้องหน้าสดๆรู้ไหมตอนที่เต้นออกไปเนี่ยเต้นก็กลับออกไปอาบน้ำออกไปเหมือนกันนะสีเสร็จเต้นมาบอกจิตทุกวันพุ่งเลยเสียงทำดีกว่าตัวได้ไหมเดินให้ไปดีกว่าพุ่งไม่อยากเปิดเขาเปิดตอนนี้2-3 วันนะพี่เบื่อมากนะพี่เก๋พุ่งตัดเสียอยู่แล้วถ้าเดือนไหนที่พุ่งทั้งอบผ้าทั้งเสียบเตารีดหลายหนแล้วนะเดือน2,000ขึ้นนะพี่เก๋แต่นี่ไม่ได้ใช้เตาอบเลยนะกับวันหนึ่งเสียบเตารีดแค่ลงด้วยปากกาไงแล้วถ้าผิดเดี๋ยวก็ต้องแก้หมดเลยทำเป็นสี่เหลี่ยม3 เหลี่ยมนะ
เพราะว่า